WBTV News สวัสดีค่ะพบกับดิฉันณภวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะวัดเรืองยศสุธารามจัดพิธีทำบุญครบรอบ 9 ปีการก่อตั้งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์พร้อมกับมอบถุงยางชีพให้กับผู้ยากไร้ในชุมชนใกล้เคียงเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 ที่ศาลาการประเรียนชั้น 2 วัดเรืองยศสุธารามเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครพระมงคลรัตโนภาสที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าวาดวัดเรืองยศสุธารามเป็นประธานในพิธีทำบุญครบรอบ 9 ปีการก่อตั้งศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดเรืองยศสุธารามและพิธีเปิดปฐมนิเทศการเรียนการสอนพร้อมกับมอบประกาศนียบัตรธรรมศึกษาของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดเรืองยศสุธารามและมอบถุงยางชีพให้กับผู้ยากไร้ในชุมชนโดยมีนายอนันต์กายพันธ์ผู้อำนวยการเขตบางคอแหลมนายพงษ์พิสุทธิ์จินตะโสพลนายแสวงแข่งดีและสาธุชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมากปิดท้ายกันที่ WBTV News แจ้งข่าวค่ะ WBTV โลกพระพุทธศาสนาช่องทางการรับชม GMMZ กดช่อง 175 PSI กดช่อง 239 IPM กดช่อง 95 InfoSat กดช่อง 189 ไทยแซดกดช่อง 189 ไอเดียแซดกดช่อง 189 ลีโอเทคกดช่อง 189 ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ WBTV News หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามได้ใหม่ในช่วงหน้า สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ